ดีค่ะวันนี้แม่มารีวิวแพ็คพัสดุเฉพาะกิจนะคะเป็นแบบพิเศษเลยนะคะเพราะว่าส้มยักษ์นะคะไซส์นี้นะแล้วก็แตงโมยักษ์ที่เพิ่งรีวิวไปนะคะตอนนี้หมดแล้วนะอันนี้คือได้เป็นคนสุดท้ายเลยนะคะเป็นกล่องสุดท้ายก็เลยอยากจะมารีวิวบายนะคะอันนี้ที่ได้มาโอนมา4 ทุ่มเมื่อคืนนะคะคนสุดท้ายเลยคือคุณวเลศจินส่งลงทะเบียนไปที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะดีใจด้วยสำหรับคนที่สั่งไม่ทันยังไงก็รอติดตามนะคะว่าจะมีมาอีกหรือเปล่าเนาะสำหรับของคุณวเลศจินนะคะก็จะมีแตงโมยักษ์แล้วก็เป็นส้มยักษ์ไซส์ใหญ่มากนะคะใครได้ไปนี่คุ้มมากเลยนะแล้วก็เขายังสั่งเป็นสกุชชี่ปังสีลุ้งของโจอี้นะคะ1 ชิ้นนะแล้วก็จะมีฟันสกุชชี่ฟัน1 ชิ้นแล้วก็เป็นสกุชชี่ฟันอีก1 ชิ้นนะคะอันนี้เป็นขนมปังปอนแถวลายคิตตี้นะคะ2 ชิ้นแล้วก็จะมีอันนี้ก็ขายดีมากเลยนะคะน่ารักขอบีบนิดนึงนะคะคุ้มมากเลยนะไอติมโคนหมีสีลุ้งนะคะ2 ชิ้นแล้วก็จะเป็นมินนี่เมาส์นะคะแบบมินิอีก4 ชิ้นค่ะยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ